ชาวบ้านบางกอกใหญ่บางกอกน้อยได้ร่วมกันทำพิธียกดาบและบวงสรวงดวงพระวิญญาณองค์สมเด็จพระเจ้าตักสินมหาราชซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีก่อนที่จะมีการจัดขบวนแห่จากศาลสมเด็จพระเจ้าตักสินมหาราชชาววัดอรุณปากซอยวังเดิม3ถนนวังเดิมแขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครโดยมีนักร้องลูกทุ่งและดารานักร้องนักแสดงอาวุโสร่วมกันขับร้องบทเพลงตักสินมหาราชชาตินักรบที่ชาววัดอรุณร่วมกันแต่งถวายแด่พระองค์ท่านตลอดเส้นทางก็มีการแสดงของสิงโตมังกรทองกระบี่กระบองกลองยาวพิณแคนในขบวนแห่22คณะความยาวของขบวนกว่า4กิโลเมตรเพื่อให้พี่น้องชาวบางกอกใหญ่บางกอกน้อยที่เฝ้ารอตลอดเส้นทางได้ร่วมกันรดน้ำดำหัวกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเนื่องในวันสงกรานต์ครับ